ชวนเหล่านักอ่านออกไปตามล่าค้นหาขุมทรัพย์ความรู้ด้วยกันในท้าให้อ่าน The Reading Hero ได้เวลาแล้วกับการผจญภัยในโลกกว้างทำภารกิจเล่นเพื่อให้เพื่อนๆที่มูลนิธิอามีรุนมุมินีนเพื่อเด็กกำพร้า3 จังหวัดชายแดนใต้ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเปิดประเดิมซีซั่นใหม่วันนี้คู่หูฮีโร่นักอ่านคู่แรกจะคว้าขุมทรัพย์หนังสือไปให้กับเพื่อนๆได้เท่าไหร่เอาเป็นว่าเราไปเอาใจช่วยพวกเขาพร้อมๆกับพี่กบกันดีกว่าครับสวัสดีครับนี่คือท้าให้อ่าน The Reading Hero วันนี้เรามาเปิดโลกกว้างเกี่ยวกับ เสียงอะแต่ไม่ใช่เสียงพูดนะเป็นเสียงที่อยู่ในภาพยนตร์โดยเฉพาะภาพยนตร์จะหยอง สนุกกับการท่องโลกของเสียงพร้อมกันในหนังสือเล่มนี้วายแสงและเสียงไปดูกันว่ามนุษย์ได้ยินเสียงได้ยังไงแล้วนอกจากเสียงพูดเสียงดนตรีและเสียงบรรยากาศต่างๆรอบตัวแล้วบนโลกใบนี้ยังมีเสียงอะไรอีกบ้างมาเรียนรู้และนำเสียงไปสร้างความสนุกพร้อมๆกันเลยครับกว่าจะกลายมาเป็นภาพยนตร์ที่สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมอย่างเราๆสักเรื่องนอกจากบทดีภาพสวยนักแสดงเล่นเก่งแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆนั่นก็คือเสียงครับไม่ว่าจะเป็นเสียงตัวละครเสียงดนตรีประกอบหรือแม้แต่เสียงที่หลายคนอาจจะมองข้ามอย่างเสียงสิ่งของเสียงอากัปกิริยาต่างๆของตัวละครรวมถึงบรรยากาศรอบข้างซึ่งเสียงอย่างหลังเนี่ยแหละครับคือเรื่องราวที่เราจะมาเปิดโลกทำความรู้จักกันในวันนี้กับอาชีพนักสร้างเสียงประกอบ Foley Artist ครับและคู่หูนักอ่านที่ชวนกันมาตะลุยโลกกว้างกับเราวันนี้คนแรกน้องดานเท่ผู้ชื่นชอบการดูการ์ตูนแอนิเมชันเป็นชีวิตจิตใจสวัสดีครับผมชื่อดานเท่ครับผมชอบดูการ์ตูนแอนิเมชันครับเพราะว่ามันสนุกมากดูได้ทุกวันไม่มีวันเบื่อครับและน้องเจสสิก้าสาวน้อยช่างสงสัยที่ชื่นชอบการดูหนังครับสวัสดีค่ะหนูชื่อเจสสิก้าค่ะหนูชอบดูหนังแบบตลกมากๆเลยค่ะหนูรู้มาว่าบางเสียงในหนังมันครีเอทมาเองค่ะต่างคนต่างชื่นชอบการดูภาพยนตร์กันขนาดนี้แต่เบื้องหลังความสนุกหลังจอจะเป็นยังไงเชื่อว่าไม่มีใครรู้เราพาทั้งคู่ไปพบกับอาชีพเบื้องหลังที่ช่วยปลุกให้ภาพยนตร์มีชีวิตกันดีกว่าครับซึ่งถ้าเอ่ยถึงชื่อ Foley Artist หรือนักสร้างเสียงประกอบอาชีพนี้คงจัดเป็นหนึ่งในอาชีพสุดแปลกที่น้อยคนบนโลกจะรู้จักกันนะครับแต่บอกเลยว่าถ้าได้รู้จักแล้วจะทึ่งสุดๆไปเลยเพราะพวกเขาสามารถสร้างเสียงได้จากของทุกชิ้นบนโลกเลยล่ะครับทำได้ตั้งแต่เสียงหุ่นยนต์เดินเท้าไปจนถึงเสียงวาฬที่กำลังแหวกว่ายอยู่ในมหาสมุทรแบบนี้พวกพี่ๆเขาก็ทำได้สบายๆเลยครับแต่ก่อนที่นักโฟลี่อาร์ติสจะเข้ามาโลดแล่นทำงานอยู่ในวงการภาพยนตร์อย่างในปัจจุบันในอดีตอาชีพนี้เริ่มต้นครั้งแรกบนโลกที่สถานีวิทยุครับและนี่คือคำถามข้อแรกมูลค่าขุมทรัพย์หนังสือคนละ 2,000 บาทได้เวลากับคำถามข้อที่ 1สำหรับน้องๆที่ดู Facebook Live อยู่สามารถร่วมสนุกตอบคำถามกันได้แน่นอนวันนี้คำถามเราก็ต้องเกี่ยวกับเสียงประกอบนั่นเองนะครับแต่คราวนี้คือประวัติศาสตร์เลยทีเดียวฟังดีๆกับคำถามการสร้างเสียงประกอบครั้งแรกของโลกถูกใช้ในงานใดระหว่างกอไก่ในโฆษณาวิทยุขอไข่ละครวิทยุหรือคอควายข่าววิทยุการสร้างเสียงประกอบครั้งแรกของโลกเป็น Sound Effect มาจากโฆษณาวิทยุเลยคิดว่าใช่ไม่ใช่ครั้งแรกของโลกฮะผมว่าใช่ครับเพราะอะไรฮะถ้ามันมีเสียงนะครับสมมุติเป็นแบบว่าเปิดฟ้ามันซ่าออกมาทุกคนก็แบบว่าได้ยินแล้วก็อยากกินน่ะเปิดปึ๊กโอ้ยอยากกินเลยอ๋อต้องใช้แบบนี้เหรอใช่นี่ครั้งแรกของโลกเลยเหรอ
ครับผมว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วมาที่เจสสิก้าโฆษณาวิทยุฮะ หนูว่าไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าโฆษณาวิทยุไม่ได้แบบออกมาก่อน อ้าวเหรอ เพราะว่าโฆษณาวิทยุอาจจะได้ไอเดียมาจากละครวิทยุหรือข่าววิทยุนั่นแหละค่ะ คือยังเก่าแก่ไม่พอ ใช่ค่ะ มาที่ละครวิทยุ ละครในวิทยุมันไม่มีในโลกจริงครับ เอาไม่มีเหรอ ละครในวิทยุก็คือมันจะอยู่ในแบบว่ามีแค่ได้ยินเสียงมันผมว่าไม่ใช่ครับ อ๋อ เพราะว่าถ้าละครมันก็ต้องเห็นหน้าด้วยสิว่าใครเป็นใคร คือละครควรจะเห็นหน้าผู้ชายผู้หญิงเลย ใช่ครับ เพราะฉะนั้นละครวิทยุ ไม่ เคยมีเลย ว่าไม่ใช่ ไม่เคยมีเลยนะ ครับ โอ ผม เค ว่าไม่ใช่ เจสสิก้าว่าไงละครวิทยุ หนูคิดว่าใช่ค่ะ เพราะว่าละครวิทยุตอนเขาทำแรกๆแบบครั้งแรกเลยค่ะ เขาอาจจะแบบทำไมมันไม่ได้ยินเสียงฝนตกอะไรอย่างนั้นเลย ตอนถ่ายตั้งแต่ฝนตกนะ เขาก็เลยมาลองเขย่าหรือทำอะไรอย่างนั้นนะคะ ละครวิทยุเนี่ยทำเสียงเพื่ออะไรจุดประสงค์ ทำเสียงเพื่อได้ความเข้าใจมากขึ้นนะคะ คนจะได้นึกภาพออก ใช่ค่ะ ฝนตกก็จะได้รู้เนี่ยฝนตก ใช่ค่ะ มาที่ข่าววิทยุรู้จักข่าวไหมนิวส์ ผมรู้จักข่าวก็คือแบบว่าสมมุติวันนี้ฝนตกเขาก็จะบอก มีข่าวอะไรอีกไหม มีไฟไหม้ที่นี้ อ่า แต่มันไม่ได้ยินเสียงของไฟไหม้เลย ไม่มีใครเอามาทำเสียงประกอบนะ อือฮึ ข่าวก็รายงานธรรมดานะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คิดว่าทำเสียง sound effect ไหม ใช่ เจสสิก้าว่าไง ข่าววิทยุ ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาก็จะบอกว่าไฟไหม้อยู่ที่บ้าน 78 ครับ หนูคิดว่าพูดอย่างเดียวเขาก็เข้าใจกันแล้วค่ะ ไม่ต้องการเสียงประกอบค่ะ เป็นรายงานข่าวเนาะนะแต่นี้เหมือนได้คำตอบไปแล้วนะครับ การสร้างเสียงประกอบครั้งแรกของโลกถูกใช้ในงานใด ตอบข้อก อไก่โฆษณาวิทยุครับ เจสสิก้าตอบข้อ ขอไข่ค่ะ ละครวิทยุค่ะ ตอบมาแล้วทั้งสองคนไม่เหมือนกัน ถ้าถูกนะครับรับขุมทรัพย์หนังสือ 2,000 บาท แต่ถ้าผิดนะครับก็เป็น0และการสร้างเสียงประกอบครั้งแรกของโลกถูกใช้ในงานใดคำตอบก็คือข้อ ขอไข่ถูกต้องครับละครวิทยุ ไม่เป็นไรนะครับ น้องดานเท่ ถ้าเราย้อนกลับไปในปีคริสตศักราชที่ 1920 หรือเมื่อประมาณ 100 ปีที่แล้ว การสร้างเสียงประกอบด้วยนักโฟลี่อาร์ติสครั้งแรกของโลก ได้ถือกำเนิดขึ้นที่สถานีวิทยุครับ โดยเป็นการทำเสียงประกอบระหว่างการถ่ายทอดสดละครวิทยุ เนื่องจากในอดีตนั้นไม่สามารถบันทึกเอฟเฟกต์เสียงลงในแผ่นเสียงเพื่อเปิดระหว่างการเล่นละครวิทยุได้ จึงต้องมีการสร้างเสียงประกอบสดๆใหม่ทั้งหมดเลยครับ ต่อมาเมื่อถึงช่วงเปลี่ยนผ่านจากยุคภาพยนตร์เงียบมาเป็นภาพยนตร์ที่มีเสียง ทีมสร้างเสียงของงานวิทยุ จึงถูกโยกย้ายมาสร้างเสียงประกอบให้กับภาพยนตร์แทน และด้วยเทคโนโลยีที่ยังไม่ทันสมัยทำให้นักโฟลี่อาร์ติสในช่วงแรกต้องสร้างและบันทึกเสียงในรวดเดียว โดยไม่มีการตัดต่อใดๆเลยแหมน่าทึ่งจริงๆนะครับสำหรับข้อนี้น้องเจสสิก้าตอบถูกไปแค่คนเดียวก็รับขุมทรัพย์หนังสือสะสมไปก่อนเลย 2,000 บาทครับ ถ้าพูดถึงการทำงานของพี่ๆนักโฟลี่อาร์ติสแน่นอนว่าต้องคิดสร้างสรรค์เสียงจากสิ่งของต่างๆรอบตัวให้ได้เสียงที่ใกล้เคียงกับของจริงมากที่สุดนะครับแล้วพี่ๆเขาจะต้องทำยังไงกันบ้างเราไปบุกห้องทำงานของพี่จุ้ยนักโฟลี่อาร์ติสกันเลยครับ อันนี้คืออะไรฮะเนี่ย คือห้องโฟลี่ครับ โฟลี่คืออะไรฮะ โฟลี่คือเป็นเสียงประกอบครับ เสียงประกอบ ครับเป็นเสียงประกอบในหนังภาพยนตร์หรือสื่อต่างๆนะครับผม มันมีพวกเสียงอะไรบ้างครับเนี่ย มันก็จะมีเสียงเดินครับส่วนใหญ่ เดิน เราก็ทำเมคเสียงเดินขึ้นมาทำเสียงผ้าหรือว่าทำพร็อพจับตัวจับแขนอย่างเงี้ยครับ จับตัวนี่ก็อัดใหม่เหรอ อัดใหม่หมดเลยครับครับ อ๋อเหรอ ใช่ แล้วเวลาเขาสู้กันอะ เราก็ต้องเสริมให้เขาเสริมผ้าให้มันพลิ้วไหว หนูมีคำถามค่ะ ครับ ถ้าในหนังมีเสียงอยู่แล้วทำไมต้องมาประกอบเสียงอีกเหรอคะ ปกติแล้วเนี่ยไมค์อ่ะจะเจาะแค่คำพูดเสียง dialog ส่วนใหญ่ แต่เสียงอื่นๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้ยิน
เราต้อง make เสียงขึ้นมาใหม่เพื่อให้ได้ mood and tone มากยิ่งขึ้น อันนี้พูดไปก็อาจจะยังไม่ชัดเจนขอตัวอย่างเลยครับขอตัวอย่าง อ๋อได้ครับ อ่ะ พี่ เช่นอะไรฮะ เช่นแก้วน้ แก้วน้ำ ครับ ทำไม แก้วน้ำ ฮะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดูดิ ำเป็นเสียงแบบ ลอง ลองฟัง ฟังหลับตาฟังในเสียง ใส่น้ำแข็ง นี่ไงเฮ้ย ถูกต้อง เอ๊ะ ค่ะ แล้วตอนแรกเราคิดว่าเอาน้ำแข็งใส่จริง ๆ แล้วเอาพวกอย่างนี้เหรอพลาสติก ได้ แล้วก็โลหะ ครับ กระทบเนาะ ถ้าเป็นฉากไฟอะครับ ไฟ เขาเผาจริง ๆ เลยเหรอครับ เผาไปเลยครับลูก ว้าแล้วโอ้ยอย่างนี้ก็ไม่หมด หยอกล้อเล่นครับ เสียงไฟใช่ไหม เราก็เมคขึ้นมาครับ เราจะใช้วัตถุอื่นครับ จุดไฟ ใช่จุดไฟแบบให้เสียงกรอบ หนูขอลองทำเสียงประกอบแบบไฟไหม้ได้ไหม ๆได้ครับ ยังไงหนูรู้ คิ จั ด ก ว่า เหรอ อะไรเอ่ยว้า เฮ้ย รู้ได้ไงอ่ะหนูรู้ได้ไงอ่ะ เพราะว่าหนูวันหนึงหนูดูหนังอยู่แล้วหนูก็แบบแกะขนมแล้วก็มานี่ไงมันก็เหมือนสี ขอลองหน่อยสิ เขาสังเกตตอนที่แกะขนม ลองดูอ่ะ ถูกครับ โอ้ ก็ โห ได้เหมือนกัน มืออาชีพมาก โอ้โห เดี๋ยวทำจริงเลย โอเค น่าตื่นเต้นจริง ๆ ครับ แต่ก่อนที่จะไปลงมือทำเสียงประกอบกัน ขั้นแรกเราก็จะต้องดูหนังให้จบก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยก็มาแบ่งอุปกรณ์กันเลย หนังบู๊แบบนี้ช่วงต่อสู้กันก็จะต้องมีเสียงฝุบฟับของเสื้อผ้าสักหน่อย เรายกให้เป็นหน้าที่ของน้องเจสสิก้าครับ ตามด้วยเสียงฟันดาบให้เป็นหน้าที่ของน้องดานเท่ ส่วนพี่กบและพี่จุ้ยเดี๋ยวแบ่งกันทำเสียงฝีเท้า เสียงโดนแทงแล้วก็ล้มลงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย ณทุ่งหญ้าหลีอันแห่งยอดเขาเลี้ยงซานเขาคือ จอมยุทธไซปิ๋วเทพบุตรหน้าหยก แห่งแคว้นบาบา ส่วนเขาคนนี้คือ ยอดยาจกหัวไชัยโปเจ้าของฉายา เสียงหัวเราะสถานยุทธภพ นั่นไง เจอกันทีไรเป็นเรื่องทุกทีสิอ่ะ โอ้โห โอ้ย เดี๋ยวพี่เขาจะขยับให้เสียงตรงนะ ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะลองอีดิทคร่าว โอเคแล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบว่าที่เราทำ ๆ ใช่แล้วครับ แล้วก็ โอ้โห ได้ทดลองเป็นนักโฟลี่อาร์ติสกันไปแล้ว เป็นอาชีพที่น่าสนุกจริง ๆ เห็นไหมครับ ว่าของทุกชิ้นสร้างเสียงได้หลากหลายเลย ซึ่งการจะสร้างเสียงประกอบขึ้นมานั้น นักโฟลี่อาร์ติสก็จะมีวิธีการสร้างเสียงอยู่ 2 แบบครับ คือสร้างเสียงด้วยของที่เป็นที่มาของเสียงนั้นจริง ๆ อย่างเช่น เสียงคนเดินบนพื้นที่ใช้การเดินจริง ๆ มีการเลือกใช้รองเท้าที่คล้ายกับตัวละครที่สุด เดินบนพื้นที่เหมือนกันที่สุด และอีกแบบหนึ่งก็คือ การใช้ของอย่างอื่นมาเลียนเสียงของจริง อย่างเช่น ฉากจอมโจรกำลังขึ้นลำปืนเตรียมยิง ฉากนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ปืนจริงนะครับ แต่สามารถใช้ของรอบตัว อย่างลูกบิดประตูมาสร้างเสียงแทนได้ และคำถามของเราก็เกี่ยวข้องกับการสร้างเสียงประกอบภาพยนตร์นี่แหละครับ มูลค่ากลุ่มทรัพย์หนังสือคนละ 3,000 บาท ได้เวลากับคำถามข้อที่ 2สำหรับน้องๆที่ดู Facebook Live อยู่สามารถร่วมสนุกตอบคำถามกันได้ ในข้อนี้นะครับจะเป็นการทดสอบการฟังเสียงของเด็กๆครับ กับเสียงต่อไปนี้ ฟังดีๆฮะ เสียงกระดูกหัก เฮ้ย รู้ได้เหรอ รู้แล้วนี่คือเสียงจำลองนะฮะ ก็คือเป็นเสียงกระดูกหักคำถามครับ ของชิ้นไหนใช้ทำเสียงกระดูกหักได้ครับ
กอไก่กิ่งไม้ ขอไข่ขนมปังฝรั่งเศส หรือคอควายผักเซเลอรี่ หรือขึ้นช่ายฝรั่งครับ คิดครับ คิดเลยเหรอ เอากิ่งไม้ก่อนกิ่งไม้คิดว่าไง ผม ลักษณะ ว่าไม่ ของ น่า กิ่งไม้ จะใช้กิ่งไม้นะคะ เอากิ่งไม้ลักษณะไงครับ กิ่งไม้มันเสียงกิ๊กกุ๊กแบบนั้นอ่ะ มันคล้ายเหมือนกันนะคล้ายเหมือนกันนะ ผมว่าไม่ใช่ แล้วกิ๊กกุ๊บจะเป็นเสียงอะไรถ้าเป็นเสียงกิ๊กกุ๊บ ต้นไม้ล้ม ต้นไม้ล้ม ดังกิ๊กกุ๊บอ๋อระหว่างจะล้ม อันนี้ผมว่าไม่ใช่แต่ว่า ไม่ใช่เลยนะ ถ้าเป็นต้นไม้จริงๆ มันจะเสียงแบบนั้นอ่ะ เอามาที่เจสสิก้าใช่ไหมกิ่งไม้ หนูว่าใช่ค่ะ เป็นกระดูกหักนะ เพราะอะไรครับ ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนกระดูกหักมันจะมีเสียงกึกแล้วตอนเราหักใบไม้มันก็จะมีเสียงกึกเหมือนกันค่ะ อ๋อมาที่ขนมปังฝรั่งเศส ผมว่าอันนี้ไม่ใช่อะ ทำไมฮะ เพราะว่ามันนุ่มมันกว่ามันจะหักมันแบบว่ามันนานนะครับ อ๋อทำไมถึงนานอ่ะ เพราะว่ามันเป็นขนมปังที่มันนุ่มแล้วอะ เหรอนิ่มแล้วเหรอ อืม อ๋อเหรอ อันนี้ทำเสียงไม่ได้เหรอ ไม่ได้ทำเสียงไม่ได้ เอาแล้วจะไปใช้เสียงอะไรอ่ะ ประกอบอะไรอ่ะ กอดตุ๊ เสี ก ยง ตา แบบตอนเรานั่งบนโซฟาแล้วก็แบบกดลงได้ แล้วมันจะเป็นเหมือนแบบลองหูเอาใกล้ๆสิ อ๋อต้องใกล้ๆเอายังไงอ่ะ อ๋อ คิดว่าเป็นเสียง แต่ว่าเป็นกระดูกหักไหม ไม่ไม่ ไม่เลยนะลงความเห็นเหมือนกันเลยนะ มาที่ผักเซเลอรี่นะครับ อันนี้คิดว่าทำกระดูกหักได้ไหมเสียง ผมว่าได้นะครับ เพราะอะไรครับ ว่าผมเคยหักผักชนิดนี้มาก่อน เฮ้ย แล้วมันก็เสียงเหมือนกันด้วย เลอะเคยไปหักอันนี้เหรอ ผม ที่ไหน แบบว่าที่บ้าน ที่บ้านซื้อมาเหรอครับ ก็คุณแม่บอกไม่ใช้แล้วเอาไปเลย อ๋อ เอาไปเลย ผม เรา ก็เลยถึงหักแล้วมันก็เสียงเหมือนกระดูก เสียงเหมือนตะกี้เลยเหรอ ที่เราได้ยินน่ะเหรอ อ๋อเหรอ มาที่เจสสิก้าครับ คิดว่า หนูว่าไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าผักอะตอนเราหักมันจะไม่เหมือนเสียงกระดูก เป็นเสียงเหมือนเราตอนเราเหยียบหญ้าหรือเหยียบใบไม้หรือเราเดินอยู่ที่ป่าแล้วก็เหมือนเสียงเหยียบ ลุยป่าจะมีเสียงแบบนี้ ใช่ คิดว่า ค่ะ เป็นแบบนั้น ผม มากก ว่า ว่า อันนี้เป็นกระดูกครับ โอเค จะตอบแล้วใช่ไหมเนี่ย อยาก ใช่ ตอบเลย ค่ะ ใช่ไหมของชิ้นไหนใช้ทำเสียงกระดูกหักได้นะครับ มั่นใจมาก ๆ ที่จะตอบว่าข้อ คอควายครับ นี่คือ ผักเซเลอรี่ เอาแล้วครับ และเจสสิก้าตอบข้อ กอไก่ค่ะกิ่งไม้ ถ้าถูกต้องรับขุมทรัพย์หนังสือ 3,000 บาทนะครับ แต่ถ้าผิดทั้งสองคนก็ศูนย์ ผมว่าน่าจะเป็นผักนอกจากนั้นไม่ใช่แล้วครับ ผมว่าเป็นผักครับ 100,000% หนูคิดว่าต้องเป็นข้อกอไก่ค่ะ ดันเต้เข้าใจผิดค่ะ ยังไงก็ต้องเป็นกิ่งไม้ค่ะ และคำตอบครับของชิ้นไหนใช้ทำเสียงกระดูกหักได้ในเรื่องของเสียงประกอบนะครับคำตอบคือข้อขอควายถูกต้อง หนึ่งในสิ่งของที่นักโฟลี่อาร์ติสใช้สร้างเสียงกระดูกหักก็คือ เจ้าผักก้านใหญ่ๆ อย่างผักเซเลอรี่ หรือขึ้นช่ายฝรั่งเนี่ยแหละครับ ด้วยลักษณะที่เป็นก้านแข็งกรอบ แต่ยังมีความเหนียวของเส้นใยทำให้เมื่อออกแรงบิดด้วยความเร็ว ก็จะเกิดเสียงคล้ายกับกระดูกหักดังกรอบ แบบที่ให้ความรู้สึกถึงกล้ามเนื้อมนุษย์ด้วย เหมือนมีคนมาบิดกระดูกเรายังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ ข้อนี้ตอบถูก1 คนสะสมขุมทรัพย์หนังสือเพิ่มไปได้อีก 3,000 บาท แหมไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะครับ ประเดิมสัปดาห์แรกของซีซั่นคู่หูนักอ่านสามารถพิชิตขุมทรัพย์หนังสือ เล่นเพื่อให้กับเพื่อน ๆ ที่มูลนิธิอามิรุนมุมินีนไปได้ 5,000 บาท กับการตะลุยโลกกว้างวันนี้ฮะดันเท่ดูสนุกมากเลยได้อะไรบ้าง ก็ผมได้ความรู้เพิ่มเติม เรื่องอะไรอ่ะ อันที่2นะครับ อืม ที่ผมถูกต้องอ่ะ ยังไง ผักอ่ะมันกรับผมก็ได้เรียนรู้ว่า อันนี้มันเสียงอย่างนี้อะไรแบบนี้ครับ เป็นเสียงกระดูกหักคล้ายๆมันคือสร้างอารมณ์อะนะเจสสิก้าครับ วันนี้สนุกมาก ๆ เลยค่ะ ตอนที่หนูสะบัดท่าคองฟูอะค่ะ มันดังป๊อป มันเหมือนเราแบบเราอยู่ในหนังจริง ๆอะค่ะแล้วไปคองฟูปุ๊บจริง ๆ ค่ะ นี่คือจุดประสงค์ของรายการเลยคือให้เด็กๆมาเรียนจริงทำจริงนะฮะ ครั้งหน้าครับเราจะไปตะลุยโลกกว้างที่ไหนต้องติดตามชมกันนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ เราทั้ง 3 คนขอลาไปก่อน พบกันใหม่กับท้าให้อ่าน The Reading Hero ครับ สวัสดีครั ส บ วัสดีค่ะบ๊ายบาย อยากชิงอีกไหม อยาก ชิง ยังสนุกกับชิง ชิงช่องชุกชิง
โอ้โห